วัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่งาน Opportunity Day ประจำปี 2517 ครั้งที่2นะครับโดยบริษัทไทยพาสจำกัดชนนะครับหรือ TPAC นะครับผมนายณัฐ ประวุฒิรัตนวงศ์ในฐานะนักลงทุนสำคัญนะวันนี้ก็จะมาเป็นผู้ให้ข้อมูลแล้วก็มีผู้บริหารร่วมอีก2ท่านนะครับคือคุณวิชาล อากาวาลประธานเจ้าหน้าที่บริหารฝ่ายการเงินแล้วก็คุณราวิบัวเนียหัวหน้าฝ่ายการเงินนะครับจะมาร่วมให้ข้อมูลในวันนี้นะครับก่อนอื่นก็ขอเริ่มกันที่ Company Overview ก่อนนะครับผมคิดว่าหลายๆท่านคงรู้จัก TPAC มาบ้างหรือว่าในท่านที่อาจจะยังไม่มีข้อมูลมากนะก็จะขอ recap สั้นๆให้กับนักลงทุนหรือว่าผู้ที่สนใจจะเข้ามาลงทุนในบริษัทนะครับ TPAC เป็นกลุ่มบริษัทแพคเกจจิ้งที่เติบโตเร็วที่สุดในอาเซียนนะครับแล้วก็ในเอเชียด้วยขณะที่ TPAC เนี่ยคือผู้บริการให้โซลูชันสำหรับผลิตภัณฑ์บรรจุภัณฑ์นะครับโดย concentration ของเราเนี่ยกว่า 90% อยู่ในกลุ่มอาหารและยานะครับเรามุ่งเน้นธุรกิจ 100% ในกลุ่มตลาดเกิดใหม่นะครับซึ่งเราสามารถเป็นผู้นำตลาดได้นะครับเรามุ่งเน้นการเติบโตแบบยั่งยืนจะเห็นได้ชัดว่าเราทำผลิตภัณฑ์ 100% ที่เป็นผลิตภัณฑ์แบบ 100% ผลิตภัณฑ์ 100% คือผลิตภัณฑ์ที่ใช้วัสดุเดียวในการผลิตนะครับเนื่องจากทำให้สามารถรีไซเคิลได้ทำให้เราเป็นหนึ่งในบริษัทบรรจุภัณฑ์ที่ยั่งยืนที่สุดนะครับเรามีการกระจายรายได้ในกลุ่มฐานลูกค้าทั่วโลกกว่า 1,500 รายนะครับโดย 1,500 รายเนี่ยกลุ่มลูกค้าหลัก10 เจ้าเนี่ยคอนเซนเทรตอยู่ไม่เกิน 30% ของรายได้รวมของบริษัททำให้บริษัทมีการกระจายรายได้และไม่พึ่งพิงกลุ่มลูกค้ากลุ่มใดกลุ่มหนึ่งมากจนเกินไปนะครับต่อมาครับจะเล่าเรื่องของไทม์ไลน์ของบริษัทของเราก่อตั้งตั้งแต่ปี 1983 นะครับนับเวลาตอนนี้ก็เป็นอายุเวลากว่า 41 ปีแล้วแต่ว่ามีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในช่วงปี 2016 ครับซึ่งกลุ่มผู้ถือหุ้นใหญ่รายใหม่ได้เข้ามาพร้อมกลุ่มผู้บริหารรายใหม่นะครับซึ่งตั้งแต่ปี 2016 มาก็จะเห็นได้ว่าบริษัทเนี่ยเติบโตแล้วก็มีผลประกอบการที่โดดเด่นโดยที่สามารถestablish ตัวเองจากผู้ประกอบการแพคเกจจิ้งในประเทศไทยเป็นผู้ประกอบการระดับภูมิภาคนะครับเห็นได้ชัดว่าในไทม์ไลน์ 8 ปีหลังจากเปลี่ยนกลุ่มผู้บริหารเนี่ยเรามีการไปซื้อธุรกิจจากทั้งในและต่างประเทศนะครับก็มีทั้งไทยอินเดียนะครับแล้วก็ UAE มาเลเซียแล้วก็ล่าสุดเราก็เริ่มไปตั้งโรงงานที่ฟิลิปปินส์นะครับบริษัทของเราเนี่ยเข้า listed ตั้งแต่ปี 2005 นะครับในตลาดหลักทรัพย์ MAI แล้วก็ได้ย้ายมาจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์หลักเซ็ตนะครับในปี 2021 ครับผมโครงสร้างโดยรวมของบริษัทของเรานะครับบริษัทของเราเนี่ยบริษัทแม่คือไทยพาสแ นะครับส่วนเรามีลูกอยู่5ตัวนะครับก็หลักๆก็จะมี TPAC Packaging ที่บางนาครับแล้วก็มี TPAC Packaging ที่อินเดียเนี่ยก็จะมี subsidiary 2 ที่นะครับก็จะมี Sky Pet เองแล้วก็Custom Solution ซึ่งเป็นบริษัทล่าสุดของเราในอินเดียแล้วก็จะมีของทางด้านของ Sun Packaging นะครับที่ UAE แล้วก็มี Combipack ที่มาเลเซียส่วนอันสุดท้ายที่เพิ่งสดๆร้อนๆเลยก็คือ TPAC Packaging ฟิลิปปินส์นะครับจะเห็นได้ว่า TPAC ถือหุ้น 100% ทั้งหมดนะครับก็ส่วนบริษัทที่ถือ 80% กับ 89% ทั้งหลายเนี่ยส่วนที่เหลือก็จะเป็นกลุ่มของผู้ถือหุ้นเดิมนะครับก็จะเป็นพาร์ทเนอร์ทางธุรกิจกับเราที่ช่วยให้เราสามารถเติบโตแล้วก็ก้าวหน้าต่อไปด้วยกันรีแคปของตัวโกรธของบริษัทนะครับในช่วง6 ปีหลังสุดเนี่ยครับบริษัทของเราเติบโตในทั้งด้านของรายได้ Core EBITDA แล้วก็ Core BS นะครับก็ในส่วนของรายได้เนี่ยเติบโตเฉลี่ย 22% ในช่วง6 ปีที่ผ่านมา Core EBITDA ก็เติบโต 32% ในช่วง6 ปีที่ผ่านมาขณะที่ Core BS เติบโตเฉลี่ย 57% ในช่วงปีที่ผ่านมาจะเห็นได้ว่าบริษัทของเราเนี่ยมีแนวโน้มการเจริญเติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับอาจจะมีบางช่วงเหมือนสโลว์ดาวน์ไปบ้างแต่ว่าเราก็สามารถกลับมาทำยอดนิวไฮได้สม่ำเสมอ
มาดู Key Financial แล้วก็ Business Update กันนะครับเริ่มแรกครับก็เราจะให้ดู Geography ของตัวของสัดส่วนของยอดขายรายได้ของเรานะครับคือเราขึ้นชื่อว่าไทยพาสแท็กเป็นบริษัทไทยก็จริงแต่ว่าจริงๆตอนนี้รายได้กว่าประมาณเกือบครึ่งหนึ่งมาจากอินเดียซึ่งประมาณ 46% นะครับรายได้ของในไทยจริงๆเนี่ยก็จะวิ่งอยู่ประมาณ20ล้านคือ20 26 27 28%ประมาณนี้นะครับซึ่งก็สัดส่วนประมาณ1 ใน 4ส่วนรายได้อีก1 ใน 4เนี่ยก็จะมาจากของ UAE กับทางมาเลเซียรวมกันนะครับตอนนี้เรามีแผนทั้งหมดนะครับตอนนี้เรามีแผนทั้งหมด17แผนนะครับซึ่งแผนในอินเดียตอนนี้เรามีทั้งหมด9แผนนะครับก็จะอยู่ในฮาริดูอา2แห่งนะครับซีราวาซา2แห่งอุมบาเกา1แห่งนะครับซึ่ง5แหล่งนี้ก็อยู่ใกล้ๆกันซึ่งจะอยู่ทางตอนเหนือของมุมไบนะครับอีก3แห่งอยู่ภายใต้บริษัทสกายเพชรนะครับทางตอนใต้ซึ่งเป็นบริษัทของลูกของเรานะครับแล้วก็แห่งสุดท้ายเป็น TPAC Custom Solution นะครับอยู่ในดันดรานะครับผมส่วนของไทยเนี่ย4แห่งเนี่ยครับเป็นโรงงานดั้งเดิมของเรา3แห่งนะครับอยู่ที่บางขุนเทียนก็โรงหนึ่งก็จะเป็น PT นะครับแล้วก็มีโรง2โรง3ซึ่ง operate ทั่วไปแล้วก็จะมีโรงที่บางอีก1แผนนะครับผมที่ UAE ก็จะมี2แห่งครับในชาร์จาครับแล้วก็มีมาเลเซียอีก1โรงแล้วก็ล่าสุดที่ฟิลิปปินส์ในพอมพังกากำลังเซตอัพระบบอยู่อีก1โรงครับอันนี้เป็นสัดส่วนรายได้นะครับของกลุ่มผลิตภัณฑ์ที่เราอย่างที่เมื่อกี้เรียนแจ้งครับประมาณ 90% เป็น Food and Pharmaceutical นะครับก็คืออาหารและยาซึ่งสัดส่วนฟู้ดของเราก็จะกินสัดส่วนประมาณ75% 76%ก็คือกว่า3 ใน 4เลยก็จะเป็นกลุ่มฟู้ดแล้วก็จะเป็นตามมาด้วยกลุ่มยาแล้วก็กลุ่ม Healthcare Personal Care Home Care นี่จะอยู่อันที่3ครับผมอัปเดตธุรกิจในแต่ละประเทศนะครับก็ต้องเรียนว่าธุรกิจในไทยนะครับก็เติบโตได้อย่างดีเลยครับเพราะว่าคือก่อนหน้านี้เราจะเห็นตัวเลขที่เพิ่มสูงขึ้นของปริมาณวอลลุ่มนะครับแล้วก็ผู้บริหารเนี่ยมีความสามารถในการลดต้นทุนนะครับจากทั้งการลดคนลดค่าไฟเองรวมถึงใช้ระบบออโตเมชันเนี่ยปรับปรุงของการทำกำไรให้ได้ดีสูงขึ้นทำให้ธุรกิจในไทยถือว่าสามารถเติบโตได้ค่อนข้างดีครับขณะที่ธุรกิจบางนาเนี่ยครับที่ก่อนหน้านี้เราเติบโตที่เราพลิกกลับมาเป็นกำไรนะครับเราก็ยังสามารถสร้างโมเมนตัมกำไรได้อย่างต่อเนื่องนะครับในช่วงที่ผ่านมานะครับขณะที่ธุรกิจของอินเดียเนี่ยต้องเรียนว่าปีที่แล้วเนี่ยเป็นปีที่ไม่ดีสำหรับธุรกิจที่อินเดียนะครับเนื่องจากธุรกิจที่อินเดียเนี่ยประสบกับภาวะฝนตกหนักตลอดปีนะครับทำให้กลุ่มลูกค้าหลักของเรากลุ่ม Food and Beverage เองเนี่ยก็อาจจะได้รับผลกระทบจากเรื่องของความต้องการบริโภคที่ไม่เป็นไปตามเป้านะครับขณะที่ปีนี้ไม่มีดังนั้นเราจะเห็นได้ว่าตัวยอดขายปีนี้นะครับเติบโตกว่า 16% นะครับจากปีก่อนนะครับในช่วงเดียวกันนะครับขณะที่บริษัทลูกอย่างสกายเพชรเนี่ยครับก็โมเมนตัมดีครับสามารถเติบโตในเรื่องของวอลลุ่มการขายแล้วก็รวมถึงความสามารถในการทำไรเช่นกันขณะที่เราจะมีตัวเสริมเพิ่มเติมนะครับใน TPAC Custom นะครับโซลูชันที่เป็นโรงงานของเราเนี่ยก็เริ่ม operating อย่างชัดเจนแล้วในไตรมาส 1ที่ผ่านมาครับตัวนี้ก็จะเป็น add up กำไรส่วนเสริมที่จะมาสนับสนุนของอินเดียในช่วงปีนี้และปีต่อๆไปนะครับแล้วก็อัปเดตต่อที่ธุรกิจใน UAE นะครับ UAE ปีนี้ต้องเรียกได้ว่าเป็นพระเอกของเรานะครับเนื่องจาก UAE เนี่ยในส่วนของปีนี้ได้รับผลประโยชน์จากการที่เราไปลงทุนเก็บเกี่ยวในช่วงก่อนหน้าค่อนข้างเยอะขณะเดียวกันเนี่ยก็ได้รับผลประโยชน์ดีจากซีซันนอลนะครับจากฤดูรอมฎอนนะครับผมที่มาก่อนซึ่งหลายๆปีเนี่ยจะอยู่ในช่วงไตรมาส 2ซึ่งปีนี้ก็จะไปอยู่ในช่วงไตรมาส 1นะครับปลายไตรมาส 1
อาจจะมีลิงก์มาถึงต้นไตรมาส 2เล็กน้อยแต่ว่าเราก็จะได้รับผลประโยชน์เต็มปีกับเต็มซีซั่นนะครับขณะที่ธุรกิจที่มาเลเซียเนี่ยครับก็จะมีการสโลว์ดาวน์นิดหน่อยนะครับเนื่องจากตลาดซบเซาลงเล็กน้อยทำให้ปริมาณการบริโภคแพคเกจจิ้งเนี่ยปรับตัวลดลงเล็กน้อยด้วยเช่นกันนะครับขณะที่ไตรมาส 1ก็จะมีเรื่องของวันตรุษจีนนะครับก็จะทำให้ปริมาณการผลิตมีช่วงสโลว์ดาวน์บ้างนะครับก็จะทำให้งบปรับตัวลดลงเล็กน้อยครับส่วนธุรกิจที่ฟิลิปปินส์ครับตอนนี้ก็เป็นข่าวดีนะครับว่าเรียนให้ทราบว่าตอนนี้ธุรกิจของเราที่ฟิลิปปินส์เนี่ยก็คือเป็นที่แรกของเราที่ไปเปิดประเทศเลยในการลงทุนในฟิลิปปินส์นะครับตอนนี้โรงงานของเราใกล้เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับก็เหลือการ approve จากทางราชการอีกนิดหน่อยเราก็คาดว่าน่าจะสามารถCOD ให้บริการเชิงพาณิชย์ได้ในช่วงไตรมาส 3ปีนี้นะครับซึ่งก็ตอนนี้ก็เดือน 6แล้วก็น่าจะไม่นานแล้วครับไม่นานเกินรอทางเรามองฟิลิปปินส์เป็นโอกาสที่ดีนะครับเพราะว่าฟิลิปปินส์เป็นประเทศที่มีประชากรเยอะครับกว่า115 ล้านคนแล้วก็เป็นกลุ่มที่เรายังไม่เคยไปขณะที่การที่เราไปตั้งโรงงานเนี่ยเราได้ลูกค้าเก่านะครับจากมาเลเซียก็ติดสอยห้อยตามเราไปก็ในการเปิดแล้วหลังจากนี้เราจะค่อยๆทยอยหาลูกค้าเพิ่มเติมในกลุ่มฟิลิปปินส์ซึ่งตัวนี้ก็อาจจะเป็นส่งเสริมภาพรวมธุรกิจในอนาคตของเราครับในส่วนของ TPAC ครับต้องเรียนว่าบริษัทเราเนี่ยก็ยังหาลูกค้าอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วเราก็เราเน้นในการเสวนานะครับรวมถึงการออกงานอีเวนต์ต่างๆนะครับก็นอกจากเป็นแบรนด์ recognition เองแล้วเราก็ยังสามารถหาลูกค้าเพิ่มเติมจากกลุ่มลูกค้าใหม่นะครับการขยายตัวไปในหลากหลายทั่วโลกซึ่งในช่วงไตรมาส 1เนี่ยเราก็มีจัดอีเวนต์ที่เมลเบิร์นออสเตรเลียแล้วก็ประเทศไทยนะครับผมครับในส่วนของความยั่งยืนนะครับ TPAC ในปีนี้นะครับ TPAC ได้เผยรายงานความยั่งยืนเป็นครั้งแรกนะครับแล้วก็สิ่งนี้แสดงให้เห็นถึงความมั่นใจของเราแล้วก็มุ่งมั่นว่าเราต่อสิ่งแวดล้อมเนี่ยว่าเราจะรับผิดชอบต่อสังคมเราได้สรุปเป้าหมายการพัฒนาอย่างยั่งยืนของเราเพื่อสร้างผลกระทบนะครับในเชิงบวกนะครับทั้งที่เราเจอมาก็คือการเปลี่ยนแปลงทางสภาวะอากาศความไม่เท่าเทียมของในสังคมและความเสี่ยงโทรมของสิ่งแวดล้อมนะครับเรามาดูเรื่องของ financial performance ครับในไตรมาส 1ที่ผ่านมาอย่างที่เมื่อกี้เรียนแจ้งนะครับก็ไตรมาส 1เนี่ยก็สามารถเติบโตได้อย่างโดดเด่นนะครับก็เราจะเห็นได้ว่ากำไรของเราก็รายได้รวมถึง Core EBITDA EPS ROE ROA ปรับตัวเพิ่มขึ้นขณะที่ Net Debt to Equity ก็ปรับตัวลดลงนะครับโดยในไตรมาสนี้ครับบริษัทมีรายได้ 1,842 ล้านนะครับเพิ่มขึ้น 7% ไตรมาสสู่ไตรมาสนะครับแล้วก็ 5% ครับในช่วงเดียวกันของช่วงปีก่อนนะครับขณะที่ Core EBITDA ก็เติบโตเช่นเดียวกัน 17% และ 5% นะครับจากไตรมาสสู่ไตรมาสช่วงเดียวกันของปีก่อนนะครับเราจะเห็นได้ว่าบริษัทเนี่ยสามารถสร้างผลกำไรที่เติบโตอย่างต่อเนื่องในช่วงปีที่ผ่านมานะครับขณะที่ตัวของอัตราหนี้สินส่วนequity นะครับก็ปรับตัวอย่างต่อเนื่องเนื่องจากบริษัทอยู่ในช่วงที่ก่อนหน้าลงทุนไว้ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็มีการ capital expenditure ในการลงทุนในโปรเจกต์ค่อนข้างเยอะแต่ว่าในช่วงที่ผ่านมาบริษัทก็มีความสามารถในการทำกำไรที่ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับสามารถสร้างผลตอบแทนให้ผู้ถือหุ้นได้ดังนั้นมันจะก็จะทำให้ส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นเราจะเห็นได้ว่าส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ยปรับตัวขึ้นค่อนข้างกว่า300 ล้านนะครับแล้วก็บริษัทมีกำไรสุทธิเพิ่มเติมทำให้ Net Debt to Equity ของเราเนี่ยตอนสิ้นปีที่ผ่านมาอยู่ในระดับ 1.06 เท่าณตอนนี้ก็อยู่ในระดับ1เท่านะครับผมขณะที่ในฝั่งของสินทรัพย์เองเนี่ยก็ตัวโรงงานนะครับทั้ง PPE ก็ที่ดินอาคารอุปกรณ์รวมถึงสินทรัพย์ที่ไม่มีตัวตนก็
ตอนนี้ก็อยู่ราวๆประมาณ 5,000 ล้านบาทนะครับรวมกันบริษัทมี net คือ working capital ใช้รวมกันประมาณ 1.7 พันล้านนะครับโดยทั่วไปซึ่งโดยทั่วไปเราจะใช้ประมาณ 80% ของที่มีนะครับงบกระแสเงินสดนะครับในช่วงไตรมาส 1ที่ผ่านมานะครับเราจะเห็นได้ว่า net cash received from operating เนี่ยครับ net cash flow เนี่ยอาจจะปรับตัวลดลงนะครับในช่วงที่ผ่านมาเนื่องจากต้องบอกว่าในกระแสเงินสดเนี่ยมันมีการระงับเงินทุนนะครับของเงินทุนหมุนเวียนเนี่ยที่ปรับตัวเราต้องใช้เงินworking cap จำนวนมากนะครับในช่วงไตรมาส 1แต่ว่ามันจะเป็นแค่ภาวะ one time นะครับชั่วคราวซึ่งหลังจากนี้ก็จะมีการกลับสู่ภาวะปกติในไตรมาส 2ต่อไปนะครับแล้วโดยสรุปนะครับก็ของวันนี้นะครับก็อยากจะเรียนแจ้งเหมือนเดิมครับ TPAC ก็ยังเป็นผู้นำในบริษัทบรรจุภัณฑ์นะครับเราสามารถเติบโตได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับในช่วงเวลาที่ผ่านมาแล้วเราคิดว่าเรามุ่งเป้าไปที่เราจะทำธุรกิจอย่างยั่งยืนนะครับโดยที่เราก็ยังโฟกัสอยู่ในประเทศที่เป็นกลุ่มตลาดเกิดใหม่ทั้งหลายนะครับแล้วก็ทั้งในไทยอินเดีย UAE อินโดนีเซียแล้วก็ประเทศใหม่ก็คือฟิลิปปินส์นะครับแล้วเราก็ยังมีผู้บริหารทีมเดิมนะครับที่มีความสามารถที่สร้างผลตอบแทนให้นักลงทุนในช่วงที่ผ่านมานะครับผมก็หลังจากนี้ก็อาจจะขอเรื่องของทางเป็นเรื่องของ Q&A นะครับเดี๋ยวก็จะมีทางผู้บริหารคุณวิชาเป็นคนตอบคำถามนะครับก็ขอดูคำถามเลยครับVishal, are you there? Okay. Yeah, I'm there. Yeah. The first question is any solid plan to improve stock liquidity? Comment by Kun Kevin last annual report. Yeah, okay. So no, thank you everyone for joining us on this opportunity day for TPAC for Q1 of 2024. We really appreciate your continued interest. I can see a couple of people, asking these questions, and they ask us these questions every quarter. What we can assure you is that we are trying to find the best solution which actually does not, limit the shareholder value, because where we stand today, it does not make sense to just have the existing shareholders part away with their existing equity at such a value which is not reflective of the true potential of the company. We would rather want to marry an event of any growth acquisition, which requires fund infusion to solve the liquidity to that extent. We do believe as our performance is growing, though, we should see the reflection of that coming into the share price, and which would increase the trading value for more investors to come into the stock. So rest assured that we will try to have a solution for you sooner than later. I guess I can take the next question, which is coming with respect to the aspirational plan, right? So I think we have been reflecting a bit onto it, right? The world is in a very volatile space today, and as a company, we take all our commitments that we make to our shareholders very seriously. We are still at a drawing board stage to be able to come back to you concretely as to what we believe our next 3 to 5 year journey would be. So that is the reason we have not come back with any revised updated plan. As you can see, the geopolitical situation also seems to keep on changing and evolving. So we want to take this year to set the foundations right for our future journey. And when we will come back to you, we will come back with a more
solid, clear roadmap than just giving a number which is half-baked. But you can be rest assured that that doesn't mean that the journey of growth that we are on for the last few years, we would not strive to maintain that in times to come. But in terms of any clear 3-year, 5-year roadmap, it's still time for us to come back to you in light of all the uncertainty that we are seeing on the geopolitical front. Yeah. I think the next question is about the M&A in pipeline. Will we see one this year, yo? So I know you like us for us doing being a serial M&A acquirer, and yes, that's true. We have had a history of almost doing 1 acquisitions every year. What I can tell you is, we continue to evaluate assets. It's just that we have increased the threshold for ourselves, the benchmark on which we evaluate these assets, because the world has changed in the last 2 years with such high inflationary cost, the interest cost going up the roof. So our point of barriers, our threshold limits have all increased in terms of what we seek in an asset, in terms of return on our capital, in terms of when we want that asset to be EPS accretive for us, the ROC that we want. So all of that goes into more stringent, I would say, filter that we are now applying for most of the M&As that we are looking. Having said that, we do believe that this industry definitely will see more and more prized assets, hidden jewels coming out, which we will be tapping in. So yes, you should definitely see your company to be acquisitive in times to come. But there is nothing concrete for us today to update you. And anyways, these are sensitive matters. We can only update as things progress and reach to final conclusion. Yeah, I guess there is a question around Malaysia sales decrease. So yes, you're right. I mean, we are seeing a slowdown in Malaysian market, and this is something that we have witnessed from the start of this year. That coupled with a lot of holiday season has actually given a subdued sales for Malaysia in this quarter versus previous quarters. We are still closely observing the situation in Malaysia for now, but we don't see any strong reversal in light at this stage. The focus of the management is to continue to work on cost optimization measures, projects, excellence projects on energy automation, which can further drive the cost down. But from a market standpoint, we are yet to see a strong reversal that is coming. Yes, we are working on a pipeline of new projects, also in some new alternate technologies, which may take some time before it finally translates into sales. So for now, I would say that it is more a status quo situation as we are in, as far as Malaysia is concerned. I think the next question is, how does the hot weather and India's election affecting the sales? So I think elections are not affecting the sales as such. There was an environment of a strong buoyancy in the capital markets because everyone was predicting the existing government to come again with a much stronger majority. We have had results of that election coming through yesterday itself and today morning, and while the existing government will continue to have their third term, but sentiment wise, I think they didn't fare as well as the markets were expecting. So that's on the market side, but it's not really having any impact on business per se. Yes, the hot season definitely has an impact.
it actually has a positive impact in some way because it extends the beverage season, and where we are, where we are playing in India. So we had a good season or a good quarter to that extent also in Q1, and we hope and expect that maybe Q2 should also be on similar lines as of now. But it remains to be seen as we come to the end of the quarter. The next question that comes in is, I think we have already answered that. So how much is the sales growth or profit growth for this year? So unfortunately, I think as I've said in past, for us, it's not our policy to have any sort of forward guidance. So we will not be in a position to give you a guidance on what sales growth or profit growth that we anticipate this year. I think what you can take is from how things have been for us in the past. Quarter on quarter, there can be volatility as this is the nature of this business. But fundamentally, we expect that we should be continuing on the growth journey that we are in right now. Yeah. The next question is. The next question is coming from. Yeah, has the India sales recovery continued in Q2 of 2024? So I think I've already addressed that as a part of the question. Yeah. With the second question that comes in is, without the new M&A, the revenue has remained flat for 2 years. Do you think you can keep the title of Asia's fastest growing company in packaging sector? Yes, definitely, because what is important to note here is not the revenue growth, because revenue has a linkage to the RM prices which we pass on to our customers. What's more important is the fact that our growth is determined by how much pieces we sell, how much volumes we do, and all of that is also getting translated into the EBITDA. So if anything, you should look at our profitability, and that is the right indicator of the level of growth that we have done and demonstrated. And you see that happening even in the last 2 years when we have not done any M&A. Yeah, I guess. Yeah, the next question that comes is, would TPAC consider other type of materials such as aluminium, can, flexible packaging? So not really. I mean, see, we have one of the fundamental reasons for our success till date has been our focus. We took certain strategic choices way back in 2017 or 16, when the change of shareholding happened. We took a choice to be focused on rigids and not even go to flexible. We took a choice to be focused on sectors and segments like pharma, food, which requires very high degree of hygiene, clean room kind of environment. We took a choice to be concentrating ourselves on the emerging markets and basically play with polymers which are, and products which are 100% monomaterial. And it is a firm belief that the space that we are in is the most sustainable packaging which our customers can take. We have a very strong point of view. Our India business is almost 99% PET, which is the most sustainable friendly polymer that you can find. More and more we are doing PCR projects, recycled resins,
So yes, as of now, there are no such plans for us to get into flexibles, which we believe has challenges related to sustainability, recyclability, and we do also believe that glass and cans are also not the best of the materials when it comes to the durability that plastic provides. At the same time, also in terms of the overall CO2 impact that they have on the environment. I think there is one question which we have with respect to revenue breakdown between MNC versus small customers. So I think for us, no customer is small. And that's one of the fundamental things that we believe in. What I can tell you is we keep our customers very profile very unconcentrated to the extent that our top 10 customers would not account for more than 30%. And the top 20 would be almost close to around 35 to 40%. And if you look at the profile of all of these customers, these are reputed names that we have. So I would want to answer the question more from a perspective that we keep our concentration of customers not very high, and that insulates us from the risk that comes with that kind of concentration. And yes, all the top 20, 25 customers that I'm talking about are big names in their own respect. Yeah. I think that's it for today. ก็ Sorry. Yeah. Okay. Yes, Condoto. I'm just looking through rest of the questions that we have. Yeah. Yes. So I think there is this one question which is there in Thai. Could you just help me, Konoto, if I missed? I think that's all. I think that's already all. I think there is this one question that I Yeah. see in the end coming in from a long-term investor, and Okay. thank you so much, for having your continued interest with TPAC. I guess you have 3 points. One is around a short-term and a long-term outlook from the coming year and also for 3 years. And then you also have a suggestion for us to look at stock splitting to increase the liquidity of TPAC. So we are seriously considering these options, but we haven't at least have had that full comfort from the capital markets that just splitting the stock, which would be dilutive, at least in terms of the number of shares and the EPS that will be there. Would that really solve for the liquidity issue? So we are open for options, and definitely thank you for your suggestion. We will consider it again. As far as your outlook for future is concerned, as I have said, right, I mean, we do not wish to give any numbers, where as a matter of guidance, as a matter of policy, rather, because we believe that, if anything, the history of the company should also give some indication and comfort to the investor community. And yes, there are dynamism, there are uncertainties that are prevailing in this world that we are today. For which reasons, we do not believe that at this stage to give a 3-year business plan
is something that we are ready with. But we rest assured, once we have a clearer view, we will come back to you. And once we come back to you, you can take that as a serious commitment from our side. ครับก็คิดว่าน่าจะหมดแล้วสำหรับคำถามนะครับก็ในนามตัวแทนของบริษัทไทยพาสปอร์ตจำกัดมหาชนนะครับก็ขอขอบคุณนักลงทุนแล้วก็ผู้ที่สนใจในบริษัทครับในการเข้าร่วมกิจกรรม Opportunity Day ครั้งนี้นะครับแล้วก็ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าขอบคุณมากครับสวัสดีครับ